ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลาสเวกัสตอนนี้เราก็มาเดินอยู่ที่เขาเรียกว่าสตรีทนะคะอยู่ตรงใจกลางของลาสเวกัสแต่ว่าเที่ยงนี้เรากำลังจะไปหาอะไรทานกันนะเราเดินออกจากโรงแรมมาละจะข้ามไปยังซาฮารา Big concert place. Yeah, I see that. Probably this, the main one that they use for a big concert over here. No. No. They have a big convention center. Yeah. Down south. I partied at the Sahara before, but this ain't the one. หลังจากที่ทานอาหารมื้อกลางวันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินถนนหลักสตรีทของลาสเวกัสนะคะลาสเวกัสอยู่ในรัฐเนวาดานะคะสมญานามที่ทุกคนให้ก็คือเป็นเมืองคนบาปซินซิตี้นะคะมันจะเป็นแหล่งรวมอบายมุขต่างๆคาสิโนรวมโชว์รวมเพราะว่าที่นี่ก็คือเขาเปิดเป็นเสรีนะคะถูกต้องตามกฎหมายเนาะก็ตามแต่ละโรงแรมก็จะมีเป็นคาสิโนแล้วก็ร้านอาหารอยู่ข้างในนะคะทุกโรงแรมก็จะมีเป็นแหล่งช้อปปิ้งด้วยก็จะเป็นแบรนด์เนมต่างๆโรงแรมเยอะมากแล้วก็สวยด้วยแต่ละโรงแรมก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินไปจนสุดถนนเลยYeah, they're gonna collect your money. And you got Minnie Mouse too. Yep. That's not her. The real one's back home in Orlando where we are. Okay. My snake? Nope. I Okay, saw cool. it. Ooh. พ่อหนุ่มคนนี้กำลังใช้กำลังภายในเปิดขวดมายากลจริงหรือหลอกลวงเนี่ยอะไรวะวันนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะตามท้องถนนอากาศวันนี้ไม่ร้อนนะคะประมาณ25องศาเดินเรื่อยๆชิวๆจ้ะตอนนี้เราก็มาเดินพาเพื่อนๆมาดู We got Ding Dong. Uncircumcised. Uncut. เห็นด้านหลังไหมทุกคนหอไอเฟลทาวเวอร์ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโรงแรมเบลาจิโอนะคะเราจะมาดูน้ำพุเต้นระบำกันนะเขาจะมีโชว์ทุกๆ30นาทีนะคะFifth time now, lady. ป่ะเดินกันต่อจ้าทางนี้ก็จะเป็นตึกสไตล์นิวยอร์กนะคะมีช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ฝั่งนู้นด้วยมีโรลเลอร์คอสเตอร์ด้วยอ่ะเลิศอ่ะเฮ้ยแต่ก็ไม่กล้าขึ้นนะเพราะว่าเป็นคนกลัวความสูงจ้าเดินเข้ามาข้างในไปหาอะไรทานกันคาสิโนเต็มไปหมดเลยออกมาก็มืดละแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะคะไปเรื่อยๆจากตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นสตรีทยามค่ำคืนนะคะนี่ก็จะเป็น MGM โรงแรม
ทุกโรงแรมที่นี่มันก็จะมีเป็นคาสิโนอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ร้านอาหารเนาะอันนี้ก็จะเป็นนิวยอร์ก Statue Liberty อยู่ตรงนู้นนะจ๊ะใครมาเที่ยวลาสเวกัสแล้วไม่อยากเดินนะคะ They're approaching เรา Las ก็ Vegas. มี We get off here? โอ้ย It just said approaching the sign. รถบัสนี้ก็จะวิ่ง24 ชั่วโมงนะคะ วิ่งตามเส้นถนนสตริปเลยค่ะเราก็มาขึ้นรถบัสนะคะ วิ่งตามถนน และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลาสเวกัสไซด์นะจ๊ะก่อนที่จะเข้าไปที่ถนนลาสเวกัสสตริปก็จะมีเวลคัมไซด์จ้ามาถึงที่นี่แล้วต้องเช็คอินนะคะ คนเยอะ ตอนนี้เราจะกลับมาดูน้ำพุเต้นระบำอีกทีที่เบลาจิโอนะคะ ดูกันว่ายามค่ำคืนที่สตริปสตรีทลาสเวกัสเนี่ย สวยมากเลยทุกคน ลุยกันต่อจ้า ตรงนี้โรงแรม Excalibur นะคะ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกไปเรื่อยๆนะ เราไม่ได้แวะเข้าไปทุกโรงแรมนะคะ แต่ละโรงแรมก็จะเป็นเหมือนกันคาสิโนช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆ แบรนด์เนมต่างๆ และตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์นะคะกำลังจะไป Chancro? กันโดล่าเราอยู่ในโรงแรมเวเนเชียน ที่เลือกเข้ามาที่โรงแรมเวนิเชียนนะคะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามีกอนโดล่านะคะ ก็คือเป็นการล่องเรือลอดตามใต้สะพานเหมือนที่เวนิสนะคะ เราก็เลยอยากจะมาเห็น แล้วก็แฟนเนี่ยยังไม่เคยเห็นเนาะและโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก ถือว่าเป็นอันดับ2ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ตกแต่งสไตล์เวนิสเนี่ยแน่นอนเจ้าของก็ต้องเป็นคนอิตาลีนะคะ ถ้าใครเคยไปที่มาเก๊าเหมือนกันเลยเวเนเชียนเหมือนกันก็ที่มาเก๊าเลย Good afternoon ทุกคน วันนี้ตื่นสายนะจ๊ะ มากินมื้อกลางวันที่ร้านไทยไทยสตรีทคาเฟ่สั่งเป็นลาบเนื้อ และนี่คือกะเพราต้มตำลาว2 คน หลังจากที่ทานมื้อกลางวันเสร็จแล้วเนาะเรามีเวลา1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปอีกที่หนึ่งก็เลยมาเดินที่ชัยนาทาวน์ ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ชัยนาทาวน์มีแต่ร้านอาหารเต็มเลยอะร้านอาหารร้านขายชามุก ร้านอาหารจีน ขายเบเกอรี่ของจีน มีร้านไทยด้วย Bangkok Street Food นะ ดูตึกน่ารักสไตล์จีนๆ Oh I didn't see that guy อันนี้ใครที่จำกันได้พระถังซังจั๋งนะคะไซอิ๋วหนังเรื่องไซอิ๋วโอ้ยมองไม่เห็นแดดจ้ามากมืดดูรอบๆร้านซูชิเต็มเลยเวียดนาม probably has fur there's a fur Vietnam I told you that already.
คนแล้วตรงนี้เราก็มาอยู่ที่สเปียร์จ้าลาสเวกัสสเปียร์มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง คนเยอะมากข้างในสเฟียร์เป็นอาคารครึ่งวงกลมขนาดยักษ์นะคะ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาแวะเวียนในแต่ละปีไม่น้อยเหมือนกัน ตึกนี้เนี่ยภายในและภายนอกทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในอวกาศเลยทีเดียว เราไปดูกันนะว่าข้างในเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะจ๊ะที่เดินเข้ามาเห็นหลักๆก็คือมีหุ่นยนต์โรบอท AI กำลังพูดคุยและตอบโต้ชั้นล่างสุดก็จะมีแค่นี้ค่ะเป็นโซนอาหารแล้วก็หุ่นยนต์ AI คุยอยู่ประมาณ3จุดเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันตอนนี้เราก็มาหาที่นั่งเราได้ตั๋วที่นั่งแถว208 section 208นี่ยังไม่ใช่208 section นี้มาทางนี้ seats Oh, that's seats. Maybe we need to do the other one then. here oh this one first and then we walk out and then like yeah, they're divided. So this side has the lower seats of 208. oh right And it's going to be on the right side. okay Just look for your row next. thank you That row number is going to be on the side of the chair. side of the chair Yes. Row 18 is right here. so cool look at all the screen yay here we are ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในสเปียร์นะคะที่นั่งก็เหมือนแบบที่นั่งดูคอนเสิร์ตทั่วไปเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตทั่วไปก็รอไปนะประมาณ 15-20 นาทีค่าตั๋วก็คนละ79เหรียญนะคะแล้วแต่ที่นั่งเนาะเราไม่รู้หรอกว่าข้างในเขามีโชว์อะไรบ้างเพราะว่าไม่อยากจะสปอยเนาะก็เหมือนจะเป็นแบบหนังสั้นนะคะตามไปดูกันเลยจ้า Good morning. It's time to wake up now. That's what I'm talking about right there. Yeah. You got a breath of fresh air. That's cool. A land molded into a multitude of shapes and forms. Each unique unto itself, each grander than the last. that's better than the real one A magnificent tapestry woven into every shape and pattern imaginable. For we had lived upon this land for many years. yeah
everywhere we'd laid our hand, after some brief era, our works we left of our own accord. We turned off the lights. คุ้มมากคุ้มสุดๆกระหึ่มทั้งภาพและเสียงอลังการมากอยากให้ทุกคนได้เข้ามาชมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือด้านนอกของโซเฟียนะคะ ดูว่าเขาใช้ไฟเนี่ยกี่ดวงนะคะเป็นล้านๆดวงเลยอะไอตรงกลมๆมาแล้วก็จะมีไฟเป็นข้างในเป็นจุดเป็นไฟเลเซอร์อีกทีหนึ่งคือมัน Amazing มากทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าลงทุนกับการสร้างตัวสเฟียร์ตัวเนี้ย